ท่านผู้ชมครับมีสุนัขที่วิ่งไปช่วยเด็กคนหนึ่งเป็นทารกใช่ค่ะไม่ให้คลานลงทะเลค่ะที่ตุรกีนะคะชายหาดที่อ่าวคาบักนะคะทางตะวันตกเฉียงใต้ของตุรกีค่ะนี่ทารกกำลังคลานมาแล้วก็กำลังจะลงไปถึงน้ำแล้วน้องหมาเนี่ยค่ะมากั้นเอาไว้เลยจ้องหน้าด้วยแม่รีบวิ่งมาอุ้มเด็กโอ้โหก็ปลอดภัยค่ะนี่ฮะความแสนรู้ของน้องหมานะคะเด็กกำลังจะคลานลงไปทะเลเนี่ยนะค่ะมาช่วยกันเอาไว้โอ้โหนี่ไงสุดยอดอยู่เหมือนกันค่ะตอนนี้300,000 วิวแล้วนะคะที่เข้าไปดูคลิปนี้ค่ะน่ารักจริงๆทึ่งเลยนะเราเห็นนะจนกระทั่งแม่รู้วิ่งมาถึงลุกได้